สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันนะคะ The Little Book of Ikigai เขียนโดยเคนโมงินะคะ เป็นหนังสือที่ได้อ่านแล้วรู้สึกว่ามีหลายอย่างเลยที่อยากหยิบขึ้นมาเล่าให้ฟัง มันเป็นหนังสือที่เรียบง่ายมากๆ แต่ว่าแฝงไปด้วยปรัชญาแบบญี่ปุ่นที่สามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ ทุกคนคิดว่าความสุขมันสำคัญแค่ไหนคะ ส่วนตัวเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าความสุขมันสำคัญมากๆเลย คือไม่ว่าจะเป็นยังไงอะถ้ามันมีความสุขก็คือถือว่าดีแล้ว ทุกๆครั้งนะคะเวลาที่เราอวยพรปีใหม่ใครหรือว่าอวยพรวันเกิดใครเนี่ยเราก็จะขอให้คนคนนั้นอะมีความสุขคำว่ามีความสุขอะมันจะขึ้นมาเป็นอันดับแรกเสมอเลย ขอให้มีความสุข และคำว่าความสุขกับอิคิไกมันเกี่ยวข้องกันยังไง เราจะมาตามหาไปด้วยกันค่ะคำว่าอิคิไกคืออะไรอิคิไกนะคะก็มาจากการผสมคำกันระหว่างอิคิที่แปลว่าชีวิตแล้วก็ไกนะคะที่แปลว่าเหตุผลหรือว่าคุณค่าพอรวมกันแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นคำว่าอิคิไกที่หมายถึงเหตุผลหรือว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่เป็นความรื่นรมย์เป็นความหมายของชีวิตมันเป็นบางสิ่งที่เราเจอเรารู้สึกว่านี่แหละคือความสุขเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเรารู้สึกว่าดีจังที่ได้เกิดมาเจอสิ่งเหล่านี้มันเป็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตที่เราสามารถเลือกเองได้ด้วยไม่ว่าจะตั้งแต่เป็นเรื่องเล็กๆจนถึงเรื่องใหญ่ก็ล้วนสามารถเป็นอิคิไกของเราได้หมดเลยค่ะเช่นการได้กินเค้กการได้กินขนมอร่อยการได้เห็นดอกไม้สวยๆข้างทางหรือว่ามันอาจจะเป็นเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มากๆเลยไปจนถึงการที่ได้เห็นคนทุกคนมีความสุขเลยก็ได้เหมือนกันและด้วยหนังสือเล่มนี้นะคะเราก็จะมาตามหาอิคิไกของตัวเราเองกันว่าแต่ละคนที่อยู่ตอนนี้มีอิคิไกแบบไหนคุณค่าในการใช้ชีวิตของแต่ละคนคืออะไรกันบ้างค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับ5เสาหลักของอิคิไกกันก่อนมันเป็นเสาหลัก5ประการที่จะพาเราไปค้นหาความสุขของทุกช่วงชีวิตไม่ว่าจะเป็นความสุขของความฝันความสุขของการทำงานงานอดิเรกหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เสาหลักประการแรกนะคะก็คือการเริ่มต้นเล็กๆในหนังสือเขาก็เล่าว่าทุกเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะมันมักจะเกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆเสมอเลยซึ่งเขาก็เสนอแนวคิดที่เรียกว่าโคดาวาริซึ่งมันหมายถึงมาตรฐานที่แต่ละคนยึดมั่นมันจะมั่นคงมันจะแน่วแน่ซึ่งจะเป็นเส้นทางที่พาเราไปสู่การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใส่ใจรายละเอียดระหว่างทางเนี่ยให้มากขึ้นเป็นพิเศษโดยที่แต่ละการกระทำนะคะมันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มารองรับเลยด้วยซ้ำในหนังสือนะคะเขาก็จะยกตัวอย่างเรื่องราว3เรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้และทำให้เราเข้าใจถึงการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆมากขึ้นเรื่องแรกนะคะขอให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าจิโร่โอโนะถ้าใครที่เคยได้รู้จักกับคำว่าอิคิไกมาบ้างแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ยินชื่อของบุคคลคนนี้นะคะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ได้ชื่อเลยว่าเขาดำเนินชีวิตด้วยหลักของอิคิไกจริงๆจิโร่โอโนะนะคะก็เป็นเจ้าของร้านซูชิชื่อดังเลยในญี่ปุ่นซุกิยาบาชิจิโร่นะคะเป็นร้านซูชิที่ขึ้นชื่อว่าซูชิอร่อยที่สุดในโลกการันตีโดยประธานาธิบดีโอบามาในขณะนั้นโดยการเริ่มต้นทำร้านซูชิของจิโร่นะคะมาจากเหตุผลที่ว่าร้านซูชิใช้ต้นทุนในการเริ่มต้นน้อยที่สุดแล้วแต่ด้วยเหตุผลเล็กๆแค่นี้มันมีสิ่งที่ทำให้จิโร่แตกต่างจากเจ้าของร้านซูชิร้านอื่นคือเขามักจะทุ่มเทให้กับทุกขั้นตอนในการผลิตซูชิของเขาขั้นตอนเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเนี่ยเขาใส่ใจมันทุกขั้นตอนเขาใส่ใจจนไปถึงการคิดค้นเลยด้วยซ้ำว่าไข่ปลาแซลมอนเนี่ยที่ร้านอื่นเขามักจะขายตามฤดูกาลเท่านั้นแต่ร้านของจิโร่เนี่ยสามารถขายได้ตลอดทั้งปีเพราะเขาคิดค้นวิธีการเก็บรักษาไข่ของปลาแซลมอนให้มันสดใหม่ได้ตลอดทั้งปีเลยแล้วเขาก็ใส่ใจไปจนถึงเวลาของการเสิร์ฟอาหารเวลาของการเสิร์ฟซูชิแต่ละคำให้ลูกค้าเพราะเขาเชื่อว่าซูชิแต่ละอย่างอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันมีระยะเวลาการเสิร์ฟมีอุณหภูมิการเสิร์ฟที่พอดีที่ทำให้ลูกค้าทานแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซูชิที่อร่อยที่สุดซึ่งมันก็จะมาเกี่ยวโยงกันกับเรื่องราวที่2ด้วยนะคะเรื่องราวที่2เนี่ยเป็นเรื่องราวของชื่อเมนูอาหารที่ชื่อว่าโคโดวาริดิปปิงซึ่งจะเป็นเมนูที่มีตามร้านอาหารเล็กๆของประเทศญี่ปุ่นนะคะเมนูนี้เนี่ยเจ้าของแต่ละร้านก็จะรังสรรค์ให้เป็นเมนูที่พิเศษของร้านแต่ละคนที่จะคัดสรรวัตถุดิบมาจากท้องถิ่นแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองให้เห็นถึงรสนิยมของเจ้าของร้านซึ่งมันจะพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยเหมือนเป็นซิกเนเจอร์ของร้านนี้เลยก็ว่าได้และนี่แหละค่ะมันก็คือการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆของร้านอาหารในญี่ปุ่นแล้วเรื่องที่3นะคะเรื่องของเครื่องถ้วยประกายดาวถ้วยประกายดาวเนี่ยก็จะเป็นถ้วยที่มีลักษณะโดดเด่นมากๆเป็นจุดคล้ายๆกับประกายดาวอยู่ทั่วภาชนะเลยซึ่ง
จุดสีน้ำเงินสีม่วงต่างๆนี้แล้วเนี่ยที่มันออกมาแล้วดูเหมือนกาแล็กซี่อ่ะมันเกิดจากความบังเอิญมันเกิดจากการเตรียมดินเหนียวเกิดจากการก่อตัวของสารเคลือบที่มันประจวบเหมาะกันพอดีทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกันพอดีอ่ะให้มันเกิดจุดแบบนี้ขึ้นซึ่งในตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครที่เข้าใจแล้วก็เชี่ยวชาญพอที่จะสร้างถ้วยประกายดาวนี้ขึ้นมาได้ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติที่ผลิตได้แบบต่อเนื่องอะทำให้ถ้วยประกายดาวในตอนนี้ก็มีเพียงไม่กี่ใบเท่านั้นในญี่ปุ่นและแต่ละใบนะคะก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของตัวเองเพราะว่ามันเหมือนเกิดขึ้นตามกระบวนการทางธรรมชาติเลยเพราะเหตุนี้นี่เองทำให้ช่างปั้นดินเผาในญี่ปุ่นนะคะถึงหลงรักในเครื่องถ้วยประกายดาวนี้แล้วก็มีปฏิญาณแน่วแน่ว่าอยากที่จะพยายามผลิตเครื่องประกายดาวออกมาให้ได้ซึ่งมันก็แค่เป็นจุดเล็กๆบนถ้วยเท่านั้นเองแต่พอมันเริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆแล้วเราจะเห็นได้ว่าเจ้าของร้านอาหารก็จะมุ่งมั่นให้กับการผลิตอาหารที่มีคุณภาพใส่ใจรายละเอียดใส่ใจขั้นตอนต่างๆส่วนช่างปั้นดินเผาก็พยายามที่จะปั้นถ้วยประกายดาวขึ้นมาให้ได้แล้วด้วยความพยายามนี้ด้วยเหตุผลเล็กๆเพียงแค่นี้เองมันทำให้เขาทุกคนนี้สามารถทำสิ่งหนึ่งได้เป็นระยะเวลานานเจ้าของร้านอาหารก็เปิดร้านอาหารได้อย่างยาวนานช่างปั้นดินเผาก็สามารถปั้นดินออกมาได้อย่างยาวนานและการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็จะพาเราไปสู่เสาหลักที่2กันค่ะการปลดปล่อยตัวเองในเรื่องราวของการปลดปล่อยตัวเองนะคะในหนังสือเขาก็จะพาเราไปรู้จักกับพระในวัดเอเฮจิวัดนี้ก็เป็นวัดที่ปกติธรรมดาเลยเป็นวัดที่สามารถเปิดให้คนภายนอกเนี่ยสามารถมาบวชแล้วก็เล่าเรียนธรรมะได้แต่ว่ามันแตกต่างจากวัดอื่นตรงที่การคัดเลือกคนที่จะมาปฏิบัติธรรมในวัดเนี่ยมันโหดมากๆเลยผู้สมัครจะต้องมายืนรอหน้าวัดเป็นระยะเวลานานหลายวันแล้วก็ต้องตากแดดทนฝนเพื่อให้ผู้สมัครแต่ละคนนะคะสามารถละวางตัวตนละวางตัวเองลงได้ก่อนที่จะเข้ามาฝึกเพราะว่าในการฝึกฝนในวัดแห่งนี้ไม่ว่าจะฝึกหนักแค่ไหนหรือว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหนจะไม่มีรางวัลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะฝึกได้ดีหรือฝึกได้ไม่ดีผลลัพธ์ออกมาก็คือเท่ากันไม่มีใครที่เด่นไปกว่าใครซึ่งวัดนี้นะคะก็ยังเป็นวัดที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยแต่ว่าพอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าพระทุกรูปในวัดแห่งนี้เนี่ยจะไม่ได้สนใจนักท่องเที่ยวเลยทุกคนจะเหมือนอยู่กับตัวเองเพราะว่าพระในวัดเอเฮจินะคะทุกคนล้วนบรรลุเสาหลักที่2ไปแล้วในเรื่องของการปลดปล่อยตัวเองลงแต่คือเราอะทุกคนอาจจะไม่ต้องสุดโต่งขนาดพระในวัดเอเฮจิก็ได้แต่ว่าการปลดปล่อยตัวเองของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นการค้นพบความสุขเล็กๆในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องแบกรับอะไรไว้บนบ่าเลยหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถปลดปล่อยตัวเองไปกับธรรมชาติได้คนญี่ปุ่นนะคะเขาถึงมีคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เรียนเสียงธรรมชาติแบบเยอะมากๆเลยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของธรรมชาติมากๆและความเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะทุกคนที่จะพาเราไปพบกับเสาหลักที่3คือความสอดคล้องและยั่งยืนทุกคนเคยได้ยินหลักปรัชญาเรื่องของวาบิซาบิไหมคะมันคือปรัชญาแล้วก็สุนทรียศาสตร์ของญี่ปุ่นฟังดูยากไหมฟังดูยากเนาะแต่ถ้าแปลง่ายๆแล้วเนี่ยมันคือการค้นพบความสวยงามในอะไรก็ตามที่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างนะคะว่าร้านอาหารในญี่ปุ่นเนี่ยร้านซูชิร้านอาหารต่างๆเขามักจะมีเคาน์เตอร์ไม้ที่ไม่ได้ขัดเงาเหมือนเขาเอาธรรมชาติเข้ามาไว้ในความโมเดิร์นหรือว่าจะเป็นออนเซ็นที่เอาความธรรมชาติเข้ามาไว้ในอาคารที่เรียบหรูหรือไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวของเราเองเนี่ยออกไปอยู่กับธรรมชาติเลยไปเที่ยวธรรมชาติไปเดินป่าไปปีนเขาไปดูน้ำตกไปฟังเสียงทะเลหรืออีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะเห็นกันนะคะก็คือศิลปะการซ่อมถ้วยชามที่มันแตกหักแล้วเนี่ยให้กลับมาใช้งานได้แล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นเพราะว่าธรรมชาติจะไม่มีวันสมบูรณ์แบบเลยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามักจะเห็นความสวยงามของมันได้ง่ายที่สุดซึ่งการผนวกความเป็นธรรมชาติเข้าไปไว้ในสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นความฝันแนวคิดการดำเนินชีวิตมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยั่งยืนแล้วก็เราสามารถทำมันได้นานขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้แนะนำเรื่องของเหตุผลของการตื่นเช้าก็จะช่วยให้สิ่งต่างๆมันยั่งยืนขึ้นได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เราว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวของบุคคลเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับงานที่ทำขึ้นอยู่กับชีวิตที่ใช้อยู่แต่ว่าใครที่อยากจะตื่นเช้าเนี่ยแต่ทำไม่ได้สักทีหนังสือก็บอกว่าบทนี้เป็นบทที่สร้างขึ้นมาสำหรับคุณคือคนที่คิดว่าอยากที่จะตื่นเช้าเนี่ยทุกคนมีเหตุผลในการตื่นไหมคะเหตุผลที่ตื่นมาแบบสมัครใจแบบไม่ได้บังคับว่าต้องตื่นไปทำงานนะมีเหตุผลข้อนั้นไหมมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาเจอในแต่ละวันมันเป็นเหตุผลมันเป็นความสุขที่เกิดจากการที่เราตื่นเช้าเช่นการที่ได้เห็นพระอาทิตย์
ขึ้นในตอนเช้าหรือว่าการที่ได้นั่งจิบกาแฟในตอนเช้าหรือว่าตื่นขึ้นมาเพื่อที่ได้นั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวในตอนเช้าหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าทุกคนมีสิ่งนี้กันแล้วถ้าทุกคนมีเหตุผลในการตื่นมาตอนเช้าแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถตื่นขึ้นมาในตอนเช้าได้แบบสมัครใจและเมื่อเรามีเหตุผลที่จะตื่นขึ้นมามีความสุขที่ได้ตื่นขึ้นมาก็จะทำให้การตื่นเช้านั้นมันสามารถตื่นได้แบบยั่งยืนมากขึ้นสามารถทำได้ทุกวันไม่ใช่ทำแค่วันนี้แล้ววันอื่นก็ไม่ได้อยากทำแล้วอะไรแบบนี้นะคะและเหตุผลข้อเนี้ยทุกคนมีกันหรือยังซึ่งเราก็สามารถสร้างความสุขเล็กๆจากเสาหลักถัดไปได้ในทุกเช้าเหมือนกันค่ะเสาหลักที่4ความสุขกับสิ่งเล็กๆความสุขกับสิ่งเล็กๆนะคะเป็นข้อที่ซิมเปิลมากๆเลยคือความสุขมันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่มีแค่นี้เลยทุกคนเสาหลักที่4ความสุขมันมาจากสิ่งเล็กๆก็ได้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วข้อนี้คือเราสามารถหาความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้ตอนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถมีความสุขได้เลยค่ะทุกคนวันนี้ได้ทานของอร่อยแล้วหรือยังวันนี้ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆบ้างแล้วหรือยังได้เห็นดอกไม้แล้วหรือเปล่าได้เห็นสิ่งที่ชอบแล้วหรือเปล่าได้เห็นสิ่งที่ทำให้มีความสุขแล้วหรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นเรื่องงานวันนี้ที่งานมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่ามันมีแค่นี้เลยจริงๆทุกคนมันเป็นการรับรู้มันเป็นความสามารถในการมองเห็นความสุขไม่ว่าวันนั้นจะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่แย่มากๆเลยมันต้องมีสักอย่างที่มันทำให้เรามีความสุขแต่ว่าวันที่เราทุกข์มากๆเนี่ยความทุกข์นั้นมันอาจจะแค่บดบังสิ่งที่สวยงามสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอื่นๆไปแค่นั้นเองแต่ว่าความสุขมันก็ยังอยู่ตรงนั้นขอแค่เรามองหามันให้เจอซึ่งสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเริ่มที่จะหาอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นจากการเขียนก็ได้ค่ะก่อนนอนก็ลองเขียนดูว่า3สิ่งที่เจอแล้วมีความสุขในวันนี้มันมีอะไรบ้างลองไล่ดูตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วสดชื่นก็เขียนไปเลยว่าตื่นขึ้นมาแบบสดชื่นนี่แหละคือความสุขแล้วหรือว่าวันนี้ได้กินน้ำเย็นแล้วสดชื่นจังเลยก็เขียนไปเลยได้ทานน้ำเย็นแล้วรู้สึกสดชื่นนี่แหละก็คือความสุขแล้วหรือว่าเป็นความสุขกับตัวเองก็ได้นะว่ารู้สึกดีกับตัวเองจังเลยที่วันนี้เราได้ทำอะไรดีๆคือมันซิมเปิลมากๆเลยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยทุกคนแล้วพอเราทำไปเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่ต้องการการจดบันทึกนั้นแล้วทุกคนเราก็จะเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้นในแต่ละวันซึ่งวันนี้ทุกคนรู้สึกว่าได้เจอสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขหรือยังคะและคำว่าตอนนี้แหละค่ะทุกคนที่จะพาเราไปพบกับเสาหลักสุดท้ายของอิคิไกกันเสาหลักประการที่5นะคะการอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันเป็นเสาหลักที่เรารู้สึกว่าคนญี่ปุ่นรู้จักกันดีเลยเพราะว่าเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับแนวคิดปรัชญาของคนญี่ปุ่นแล้วจะมีข้อนี้อยู่เสมอเลยล่าสุดที่เราได้อ่านนะคะก็คือหนังสือที่ชื่อว่าทุกวันเป็นวันที่ดีความสุข15ประการที่การชงชาสอนฉันและหลายข้อเลยสามารถเกี่ยวโยงไปถึงความสุขเกี่ยวโยงไปถึงการรับรู้ถึงปัจจุบันในตอนนี้ได้ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะเขาก็จะเกี่ยวโยงไปถึงข้อคิดจากวิธีการชงชาด้วยก็คือหลักปรัชญาที่เรียกว่าอิจิโกะอิจิเอะ1ชีวิต1ครั้งเท่านั้นและมันก็สามารถเชื่อมโยงไปได้ถึงการอยู่กับปัจจุบันด้วยเพราะว่าปัจจุบันมันก็มีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอิจิโกะอิจิเอะนะคะก็สอนให้เราปฏิบัติกับผู้คนปฏิบัติกับเรื่องราวปฏิบัติกับสิ่งของเหล่านั้นที่เราเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยให้เหมือนกับว่าเราจะเจอสิ่งเหล่านี้เพียงครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายในชีวิตซึ่งปัจจุบันก็เหมือนกันค่ะเราจะไม่สามารถย้อนคืนปัจจุบันมาได้อีกแล้วที่เราใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้มันก็มีปัจจุบันเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆทำให้ทุกๆการกระทำกับผู้คนตรงหน้าเราณขณะนั้นมันจะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่สามารถย้อนคืนกลับมาแก้ไขอะไรได้อีกผู้คนที่เราเจออยู่ณตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ไม่มีวันรู้เลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่เราจะได้เจอกันเพราะว่าอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยแนวคิดนี้อิจิโกะอิจิเอะหรือว่าเสาหลักนี้กับการอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตรงนี้นะคะเขาก็พยายามบอกเราว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะว่าปัจจุบันมันมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วนี่ก็คือเสาหลัก5ประการของอิคิไกที่จะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าอะไรคืออิคิไกของเราอะไรคือเหตุผลอะไรคือความสุขอะไรคือคุณค่าในการใช้ชีวิตของเราพอฟังถึงตรงนี้แล้วทุกคนพอจะรู้หรือยังคะว่าอิคิไกของตัวเองคืออะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะมีอิคิไกแค่อย่างเดียวหรือว่ามีหลายอย่างตั้งแต่ดอกไม้ริมทางตั้งแต่ก้อนหินก็ได้ไปจนถึงคนรอบตัวครอบครัวหรือว่าใหญ่ไปจนถึงความฝันก็ได้
คือถ้าเจอแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ได้เจอคุณค่าและก็เหตุผลของการมีชีวิตอยู่แล้วแต่ใครที่ยังหาไม่เจอนะคะก็มาตามหากันต่อไปนะมันต้องมีสักเหตุผลมันต้องมีสักความสุขแหละที่ทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพออ่านจบเนี่ยทุกคนเรารู้สึกว่าอิคิไกมันเหมือนเป็นหลักยึดมั่นแล้วก็เหมือนทำให้การใช้ชีวิตมันชัดเจนมากขึ้นมันเห็นคุณค่ามันเห็นเป้าหมายแนวทางในการใช้ชีวิตของเราได้ชัดเจนขึ้นค่ะเรามักจะเดินทางไปหาความสุขใช่ไหมคิดว่าเนี่ยแหละคือความสุขของเราหรือเปล่าแต่อิคิไกมันก็พยายามบอกเราว่าถ้าเรายึดมั่นตามหลักอิคิไกของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นความสุขได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรอไปจนถึงประสบความสำเร็จแล้วถึงจะมีความสุขแต่ว่าอิคิไกมันสามารถทำให้เราเห็นความสุขในระหว่างทางไปด้วยได้ก็ต้องขอบคุณอิคิไกนะคะหนังสือ The Little Book of Ikigai เล่มนี้คือเราได้เล่มนี้มาจาก Book Swap แบบ Blind Book Swap นะคะก็คือจะเป็นการแลกหนังสือกันแบบที่ไม่เห็นเลยว่าคือเล่มไหนจะเห็นแค่ Post it ที่แปะเขียนคำโปรยไว้ว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับอะไรซึ่งเล่มนี้เจ้าของคนเก่านะคะก็แปะ Post it เขียนไว้ว่าหาเจอก็เป็นสุขแล้วเราก็รู้สึกถูกชะตาแล้วก็หยิบมาเลยทุกคนว่าการจะมีความสุขมันต้องหาอะไรเจอหรอ ประมาณนี้ค่ะทุกคนยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะขอบคุณทุกๆคนเลยที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากลองอ่านอิคิไกเล่มนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย